สวัสดีครับนิยายเสียงเรื่องนี้มีลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์อะไรบางอย่างเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและผู้แต่งด้วยนะครับขอเชิญรับฟังกันอย่างมีความสุขทุกท่านขอบคุณมากๆครับบทส่งท้ายเจ้าสาววังบุรพาสายลมเย็นที่โชยผ่านตำหนักพาให้ผ้าม่านขาวสะอาดตาปลิวสะบัดเสียงยอดไม้ไหวตามแรงลมและเสียงวิหกขับขานช่างเป็นบรรยากาศที่สุขสงบสำหรับผู้รักการวาดภาพยิ่งนักทว่าผู้ที่นั่งนิ่งๆเป็นตัวแบบนี้สิถึงก็ทำหน้าบูดบึ้งทั้งนี้เพราะนางต้องนั่งอยู่ในอริยบทเดิมเป็นเวลานานเพื่อให้ท่านอ๋องน้อยได้วาดภาพของนางนั่นเองอย่าทำหน้าบูดแบบนั้นสิเดี๋ยวภาพก็ออกมาไม่สวยหรอกผู้ที่เอาแต่จรดผู้การลงกระดาษอย่างตั้งใจแย้งขึ้นก็ข้าเมื่อยแล้วนี่เมื่อไหร่ท่านอ๋องน้อยจะให้ข้าพักเสียทีหญิงสาวบ่นอุบพางทำหน้าบูดก็วันนี้อากาศดีข้าอยากวาดรูปเจ้าให้เสร็จท่านวาดรูปข้ามาเป็นอาทิตย์แล้วนะข้าอยากจะไปทำอย่างอื่นบ้างไม่ใช่เอาแต่นั่งเฉยๆแบบนี้ชิงไม่ไหวอดควรแล้วเจ้าอยากจะทำอะไรล่ะเอี้ยนถงหลีตาลงพางลุกขึ้นไปหาหญิงสาวโดยที่เขายังถือผู้กันไว้ชิงขยับถอยหลังแต่นางก็ถอยได้ไม่มากทั้งนี้เพราะด้านหลังเป็นระเบียงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่นั่งเฉยๆให้ท่านเอาแต่จ้องมองข้าเจ้าไม่ชอบให้ข้ามองเจ้าหรือหญิงสาวสายหน้าทันทีใครอยากเป็นอาหารตาของท่านเล่ารู้ก็ดีก็ข้าชอบมองเจ้านี่ว่าแล้วเอี้ยถงก็ยื่นหน้าเข้ามาใกล้พร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์หากไม่ได้มองเจ้าเช่นนี้ข้าคงอดใจไม่ไหวก่อนวันวิวาชิงแก้มแดงปั่งด้วยความเข้าใจสิ่งที่ท่านอ๋องน้อยพูดยิ่งสบตาหวานเชื่อมของเขานางก็หายใจไม่ทั่วท้องหัวใจเต้นรัวแรงก็ไม่รู้ทำไมสบตาเขาทีไรนางถึงได้ขัดเขินเสียเหลือเกินท่านจะรังแกข้าหรือก็เจ้าหน้าแกล้งนี่ว่าแล้วเอี้ยนถงก็เอาผู้การที่ซ่อนไว้ด้านหลังมาเขียนจมูกหญิงสาวและขีด2 ขีดที่แก้มทั้งสองของนางพอสมใจแล้วเอี้ยนถงก็ถอยออกมาแล้วยืนมองนางพางหัวเราะชอบใจท่านทำอะไรคะเนี่ยชิงใช้หลังมือเช็ดแก้มแล้วนางก็พบว่ามีหมึกติดมาด้วยเมื่อเป็นแบบนั้นหญิงสาวก็ลุกขึ้นและไล่ตีคนขี้แกล้งทันทีแต่ท่านอ๋องน้อยก็หลบนางได้อย่างสบายมิหนำซ้ำเขายังแกล้งเอามือดันหน้าผากเพื่อกันไม่ให้นางทุบเขาได้บ้าชะมัดพอทำอะไรอีกฝ่ายไม่ได้ซ้ำยังถูกแกล้งชิงก็ยิ่งโมโหพอถอยออกมาได้นางก็เปลี่ยนเป้าหมายเป็นภาพวาดที่ยังวาดไม่เสร็จแทนเจ้าจะทำอะไรน่ะเอี้ยนถงหยุดชะงักทันทีเมื่อเห็นชิงไม่สนใจเขาอีกแต่นางหันไปสนใจภาพวาดของเขาแทนหนำซ้ำนางยังกำลังเอาผู้กันอันใหญ่จุ่มสีและทำหน้าเจ้าเล่ห์อย่าแกล้งข้านักใช่ไหมดีเลยข้าจะทำลายภาพวาดของท่านเละให้หมดอย่านะท่านอ๋องน้อยรีบร้องห้ามพร้อมตรงเข้าไปแย่งผู้กันในมือหญิงสาวแต่พอชิงสวมชุดยาวลุ่มล่ามเขาจึงเหยียบชายกระโปรงของนางผลก็คือชิงที่ถอยหนีเป็นฝ่ายเสียหลักล้มลงเห็นเช่นนั้นเอี้ยนถงก็รีบคว้าตัวหญิงสาวไว้โครมเสียงภาพวาดล้มลงจากนั้นก็ตามมาด้วยร่างของ2 หนุ่มสาวที่ล้มทับกันดีที่เอี้ยนถงไหวตัวได้ทันเขาดึงหญิงสาวเข้ามาในอ้อมแขนจึงกลายเป็นว่าชิงล้มอยู่บนตัวเขาส่วนเขานั้นนอนอยู่บนพื้นแทนเจ็บตรงไหนหรือเปล่าชิงที่ยันกายขึ้นมาและยังครอบอยู่บนตัวท่านอ๋องน้อยพยักหน้าเจ็บสิแต่เจ็บใจนะบอกแค่นั้นนางก็เอาผู้กันในมือเขียนหนวดแมวให้ท่านอ๋องน้อยเป็นการแก้แค้นเจ้าหญิงสาวหัวเราะคิกรีบลุกขึ้นหมายจะวิ่งหนีแต่พ่อชายกระโปรงของนางยาวลุ่มล่ามเอี้ยนถงจึงคว้าชายผ้าแล้วดึงนางล้มมานั่งตักเขาว้ายชิงร้องออกมาเพราะความตกใจด้วยไม่คิดว่าท่านอ๋องน้อยจะทำเช่นนี้พอตั้งหลักได้นางก็ตั้งใจจะลุกขึ้นแต่ท่านอ๋องน้อยก็กอดนางไว้ไม่ยอมปล่อยอย่าทำเช่นนี้สิเดี๋ยวมีใครมาเห็นเข้าเห็นแล้วจะทำไมในเมื่อสัปดาห์หน้าเราก็จะแต่งงานกันแล้วหญิงสาวแก้มร้อนเผาเพราะเสียงทุ้มนุ่มลึกดังอยู่ใกล้หูแต่ถ้าอายคนอื่นอายทำไมดีสิคนอื่นจะได้รู้ว่าเรารักกันได้ยินเช่นนั้นชิงก็แก้มร้อนเผากว่าเก่ารักหรือนางไม่รู้จักความรักเลยด้วยซ้ำนางรู้แค่ว่าในหัวใจของนางไม่เคยมีใครอยู่ข้างในนั้นหากจะมีก็มีแต่ท่านอ๋องน้อยผู้นี้เท่านั้นนางไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าคนผู้นี้มาอยู่ในหัวใจของนางตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ในตอนนี้ไม่ว่าจะยามหลับหรือยามตื่น
นางก็คิดถึงแต่เขาผู้เดียวทุกวันนางอยากเห็นหน้าเขาเท่านั้นไม่เอาด้วยหรอกเอี้ยนถงยิ้มมุมปากยิ่งเห็นผิวแก้มของหญิงสาวแดงละเลือดซ้ำยังมีหมึกดำแต้มเป็นหนวดแมวช่างเป็นภาพที่น่ามองนักเพราะอดใจไม่ไหวเขาจึงสูดกลิ่นหอมจากพวงแก้มของนางดื้อๆท่านอ๋องน้อยท่านเอาเปรียบข้าอีกแล้วนะชิงโวยวายไม่เต็มเสียงพางเอามือปิดแก้มไว้ก็เจ้าอยากน่ารักทำไมว่าแล้วเอี้ยนถงก็หอมแก้มหญิงสาวอีกฟอดแต่ครั้งนี้ชิงเลี้ยวเอามือยันหน้าเขาไว้หญิงสาวย่นจมูกใส่คนเจ้าเล่ห์ขืนอยู่ในตักเขาแบบนี้นางมีแต่ขาดทุนย่อยยับดังนั้นนางจึงขยับตัวลุกขึ้นแต่ท่านอ๋องน้อยก็ไม่ยอมปล่อยนางง่ายๆปล่อยข้าสิพอนางบอกเช่นนั้นท่านอ๋องน้อยก็จับใบหน้านางไว้แล้วเขาก็ยื่นหน้ามาใกล้จนจมูกของเขาและของนางชนกันจากนั้นเขาก็เอาแก้มที่เปื้อนน้ำหมึกมาเช็ดที่แก้มของนางเอี้ยนถงทำเช่นนี้ทั้งสองข้างด้วยเหตุนี้ชิงที่ไม่ทันได้ตั้งหลักแก้มทั้งสองจึงมอมแมมกว่าเดิมพอปล่อยตัวนางให้เป็นอิสระแล้วชายหนุ่มก็หัวเราะชอบใจใหญ่โตดูสิหน้าเจ้าตลกมากเป็นลูกแมวหน้าดำเลยชิงหันไปมองกระจกสำริดที่ท่านอ๋องน้อยสั่งให้คนมาตั้งไว้เพื่อเป็นสิ่งประกอบของภาพพอเห็นหน้าตัวเองนางก็นึกโมโหคนขี้แกล้งมากนักดูสิหน้าข้าเลอะหมดเลยหญิงสาวอมลมป่องแก้มพางหันไปโวยวายกับคนขี้แกล้งก่อนที่นางจะมาเป็นแบบให้เขาวาดรูปนางต้องนั่งอยู่หน้ากระจกตั้งนานเพื่อแต่งหน้าทำผมให้สวยที่สุดแล้วดูสิตอนนี้หน้าของนางเลอะน้ำหมึกจะไม่ให้นางโกรธเขาได้อย่างไรแบบนี้แหละสวยแล้วมอมแมมเป็นแมวตกกระสอบถ่านเนี่ยนะสวยบ้าสิบอกอย่างไม่พอใจชิงก็หันไปเล่นงานท่านอ๋องน้อยอีกแต่เขาก็ก้าวหลบได้ว่องไวซ้ำยังเดินหนีนางไปด้วยท่าทางสุดยียวนด้วยเหตุนี้ชิงจึงต้องวิ่งไล่ตีเขาไปแต่นางก็ทำไม่สำเร็จไม่ว่านางจะพยายามเอาคืนแค่ไหนนางก็ไม่อาจเข้าถึงตัวท่านอ๋องน้อยได้จนในที่สุดท่านอ๋องน้อยก็หันมาแลบลิ้นใส่ก่อนจะเดินระเหยหนีไปหน้าตาเฉยฝากไว้ก่อนเถอะหญิงสาวกล่าวด้วยความเจ็บใจแล้วนางก็เห็นบ่าวรับใช้เดินมาหาพร้อมย่อตัวคารวะนางคุณหนูช่างตัดเสื้อนำชุดเจ้าสาวมาให้คุณหนูลองอีกรอบเจ้าค่ะพอเห็นหน้าที่มองแมมของว่าที่พระชายาน้อยสาวใช้ก็ยิ้มอะไรหน้าของคุณหนูเปื้อนหมึกเจ้าค่ะท่านอ๋องน้อยแกล้งข้าน่ะนางบอกพางใช้เสื้อเช็ดน้ำหมึกออกจากหน้าว่าแต่ตอนนี้ช่างอยู่ที่ไหนล่ะอยู่ที่ห้องโถงเจ้าค่ะสาวใช้ตอบอย่างสุภาพตั้งใจจะผ่าไปแต่ชิงก็เรียกไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนเจ้าไปเก็บข้าวของพวกนั้นทีแล้วเอาภาพวาดไปไว้ที่ตำหนักของท่านอ๋องน้อยด้วยเจ้าค่ะคุณหนูขอบใจมากชิงยิ้มบางให้สาวใช้จากนั้นนางก็ไปพบช่างตัดเสื้อเพื่อลองชุดเจ้าสาวอีกครั้งจะว่าไปตอนนี้ชีวิตของนางเปลี่ยนไปมากเหลือเกินจะบอกว่าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือก็ว่าได้หลังจากที่ทุกคนรู้ความจริงว่านางคือคุณหนูมู่ชิงตัวจริงความเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นทันทีนางไม่ต้องปลอมตัวเป็นชิงเทียนและอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆอีกต่อไปตอนที่ทุกคนได้รู้ความจริงท่านอ๋องเฉินถงฝูก็มีรับสั่งให้นางย้ายมาอยู่ที่วังบุรพาอีกทั้งคืนฐานะคู่มั่นของท่านอ๋องน้อยให้กับนางตามเดิมฐานะเปลี่ยนความไปอยู่ก็เปลี่ยนเช่นกันเรื่องความสุขสบายไม่ต้องพูดถึงเช้าขึ้นมาแค่นางขยับตัวลุกจากที่นอนก็มีบ่าวรับใช้คอยดูแลล้อมหน้าล้อมหลังต้องการสิ่งใดก็มีคนหามาให้เรียกได้ว่านางแทบไม่ได้หยิบจับอะไรเลยจะมีก็แต่ถูกท่านอ๋องน้อยเรียกหาเท่านั้นคิดแล้วก็น่าขันกับชะตาชีวิตของตัวเองนักไม่อยากเชื่อเลยว่าพอเคราะห์กรรมหนักผ่านพ้นไปทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปขนาดนี้จากร้ายก็กลายเป็นดีนี่ละมั้งที่เขาเรียกว่าฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามตอนที่ทุกคนรู้ว่านางคือทายาทสกุลมู่ตัวจริงนั้นเฉียนฟงก็ไม่ยอมรับในเรื่องนี้อดีตพ่อบ้านสกุลมู่ช่างร้ายกาจยิ่งนักเขายังยืนยันอย่างหนักแน่นว่าแม่นางชิงที่เขาพามาคือคุณหนูมู่ชิงตัวจริงเมื่อเป็นเช่นนั้นท่านอ๋องน้อยจึงนำภาพวาดของท่านพ่อของนางออกมากางให้ชิงที่เฉียนฟงพามาได้เห็นท่านอ๋องน้อยได้ถามแม่นางชิงว่าคนในรูปคือใครแต่แม่นางชิงไม่อาจตอบได้ซึ่งเรื่องนี้เฉียนฟงไม่อาจโต้แย้งใดๆได้อีกส่วนชิงที่เฉียนฟงพามานั้นก็ยอมรับสารภาพโดยดีว่านางเป็นลูกของภรรยาเก่าของเฉียนฟงมีนามว่าฟางชิง
นางจำต้องย้ายมาอยู่กับบิดาเพราะมารดาเสียชีวิตแต่เพราะนางอยากหนีความลำบากจึงยอมร่วมมือกับบิดามาหลอกลวงท่านอ๋องพอทุกเรื่องกระจ่างชัดเฉียนฟงยอมสารภาพหมดทุกสิ่งรวมทั้งบอกเรื่องค่าตัวที่ได้รับจากหอบุปผาสวรรค์ท่านอ๋องเฉินถงฝูก็โกรธยิ่งนักถึงกับมีคำสั่งให้นำตัวเฉียนฟงไปตัดหัวฐานที่บังอาจหลอกลวงเชื้อพระวงศ์แต่นางก็ได้ขอร้องไว้โดยใช้หยกประจำตัวที่ท่านอ๋องน้อยมอบให้ติดตัวถ่ายชีวิตเฉียนฟงเจ้าไม่ควรทำเช่นนี้คนผู้นี้คิดชั่วทำชั่วความใจดีของเจ้าอาจจะทำให้เจ้าเดือดร้อนในภายหลังได้ท่านอ๋องน้อยกล่าวเตือนยังไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่นางทำสักเท่าไหร่ท่านพ่อและท่านแม่สอนข้าตลอดมาหากติดหนี้บุญคุณใครต้องหาทางทดแทนที่ข้าทำเช่นนี้เพราะท่านพ่อบ้านเคยช่วยชีวิตข้าจากกองไฟหากไม่ได้เขาช่วยไว้ป่านนี้ข้าคงไม่ยืนอยู่ตรงนี้เหตุผลของนางทำให้ทุกคนเงียบไปท่านอ๋องน้อยเอี้ยนถงไม่คัดค้านใดๆอีกส่วนพระชายาหลิงฮวาก็ดูจะพอใจที่นางทำเช่นนี้ซินเซียนอบรมสั่งสอนลูกได้ดีนักท่านพี่ผู้ถือคุณธรรมและกตัญญูหาได้ยากนักในเมื่อชิงละความแค้นลงได้เราก็ควรเคารพการตัดสินใจของนางโทษที่เฉียนฟงก่อไว้นั้นแม้โทษตายจะละเว้นได้แต่โทษเป็นก็ต้องรับข้าไม่มีวันปล่อยให้คนผู้นี้ลอยนวลไปแน่เมื่อท่านอ๋องเฉินถงฝูเอ่ยแบบนั้นก็ไม่มีใครคัดค้านใดๆได้อีกท้ายที่สุดแล้วเฉียนฟงและลูกสาวก็ถูกนำตัวไปโบยคนละ50 ไม้จากนั้นก็ทำการขับไล่ออกจากเมืองและไม่ให้กลับมาเหยียบที่นี่อีกพอจบเรื่องกับเฉียนฟงแล้วในวันรุ่งขึ้นท่านอ๋องน้อยก็ส่งคนไปพูดคุยกับหอบุปผาสวรรค์เพื่อไถ่ตัวนางให้เป็นอิสระพอทางหุ้ยเหนียงรู้ว่านางหลบหนีมาอยู่ที่วังบุรพาก็ได้เรียกค่าตัวนางสูงถึง20 เท่าจากเงินที่จ่ายให้เฉียนฟงแล้วมีหรือที่ท่านอ๋องน้อยจะยอมจ่ายเขาเดินทางไปหาท่านโหซึ่งเป็นพ่อเมืองดูแลลั่วซินทันทีพร้อมทั้งขอให้ท่านโหออกหน้าจัดการเรื่องนี้ซึ่งทางท่านอ๋องน้อยก็ได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีท้ายที่สุดแล้วท่านอ๋องน้อยจ่ายเงินให้กับหุ้ยเหนียงเท่ากับจำนวนเงินที่หุ้ยเหนียงจ่ายให้กับเฉียนฟงไปเท่านั้นโดยท่านอ๋องน้อยให้เหตุผลว่าหุ้ยเหนียงได้กอบโกยผลประโยชน์จากนางมากแล้วจ่ายไปแค่นั้นก็ไม่ได้ทำให้หุ้ยเหนียงขาดทุนแต่อย่างใดพอได้ฟังเหตุผลของท่านอ๋องน้อยแล้วนางก็คิดเหมือนเขาจริงอยู่ว่าหุ้ยเหนียงไม่ได้ให้นางออกรับแขกเหมือนหญิงคณิกานางอื่นแต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นหุ้ยเหนียงก็ยังใช้นางทำงานสารพัดนอกจากนี้หุ้ยเหนียงยังนำภาพวาดที่นางวาดไปขายด้วยเงินจำนวนมหาศาลเมื่อคิดคำนวณดูคร่าวๆแล้วหุ้ยเหนียงก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรเพียงแต่ไม่ได้กำไรเท่านั้นนอกจากนี้ในสัปดาห์ที่ผ่านมานางยังได้รับข่าวดีที่คาดไม่ถึงนั่นคือขุนนางถอยฉัวกัวเต๋อได้เกิดหัวใจวายฉับพลันเมื่อทราบว่าทางวังวรพาได้ทูลขอฮ่องเต้ให้รื้อฟื้นคดีบ้านสกุลมู่ขึ้นมาใหม่ก็ดีที่เป็นเช่นนั้นบางครั้งความแค้นก็ยุติลงได้ด้วยการปล่อยวางหาใช่การผูกพยาบาทต่อกันชิงยิ้มบางเมื่อคิดถึงความลำบากในวันวานหากไม่รู้จักความทุกข์ยากลำบากกายนางคงไม่รู้ว่าความสุขเป็นเช่นไรซึ่งนางโชคดีเหลือเกินที่ได้ท่านอ๋องน้อยคอยช่วยเหลือทุกเรื่องจนก้าวผ่านเรื่องร้ายๆมาได้ในตอนนี้นางไม่ปรารถนาสิ่งใดอีกนอกจากได้อยู่เคียงข้างท่านอ๋องน้อยไปตลอดชีวิตเท่านั้นสัปดาห์ต่อมางานมงคลก็ถูกจัดขึ้นที่วังบุรพาอย่างใหญ่โตสมเกียรติสกุลอ้ายซึ่งมีสายเลือดเกี่ยวพันกับฮ่องเต้รัชกาลปัจจุบันเรื่องสินสอดที่เจ้าบ่าวนำมามอบให้เจ้าสาวนั้นทำเอาแขกเหลือที่มาร่วมงานถึงกับตาโตและนำไปพูดต่อ3 วัน 7 วันไม่เลิกนอกจากทองคำแท่งจำนวน500 แท่งยังมีตั๋วแลกเงินปึกหนาโฉนดที่ดินและรวมไปถึงเครื่องประดับเพชรพลอยห่อโตที่อยู่ในห่อผ้าสีแดงมากถึง50 ห่อพอเริ่มเคลื่อนขบวนดอกไม้มงคลก็ถูกโปรยปลายไปตลอดเส้นทางขึ้นบันไดเสียงประทัดจุดดังสนั่นกึกก้องไม่ขาดสายทั้งนี้เพราะเจ้าสาวและญาติขาดมิตรไม่มีบ้านให้เจ้าบ่าวนำเกี้ยวเจ้าสาวไปรับตัวมาดังนั้นท่านอ๋องเฉินถงฝูและพระชายาหลิงฮวาจึงรับชิงเป็นลูกสาวบุญธรรมเมื่อเป็นเช่นนั้นตอนถึงพิธียกขันหมากมาสู่ขอท่านอ๋องจึงให้บุตรชายไปตั้งขบวนขันหมากที่หน้าประตูบ้านสกุลอ้ายจากนั้นก็ให้นำสินสอดทองมั่นขึ้นมาบนตำหนักแทนซึ่งขบวนของท่านอ๋องน้อยนั้นยาวเหยียดกว่าบันได200 ขั้นเสียอีกเรียกได้ว่าหัวขบวนอยู่ที่หน้าตำหนักท้ายขบวนยังอยู่ที่ประตูใหญ่ซึ่งผูกผ้าแดงเอาไว้พอถึงช่วงพิธีการ
ทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวที่สวมชุดแดงแห่งความเป็นมงคลก็มาทำพิธีกราบไหว้ฟ้าดินร่วมกันกลิ่นธูปหอมฟุ้งกระจายไปในอากาศเพื่อบอกกล่าวบรรพชนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้รับรู้ว่าคนทั้งสองได้ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเมื่อเสร็จจากพิธีกราบไหว้ฟ้าดินและกราบไหว้บรรพชนแล้วก็ถึงขั้นตอนของการยกน้ำชาให้กับพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่งานนี้ท่านอ๋องเฉินถงฝูและพระชายาลิงหวาจึงได้ดื่มชาถึง4 จอกด้วยกันเพราะทั้งสองได้ทำหน้าที่ท่านพ่อท่านแม่บุญธรรมให้กับชิงด้วยนั่นเองหลังเสร็จพิธีงานเลี้ยงฉลองก็เริ่มต้นขึ้นอย่างคืนเคงชิงได้ร่วมเฉลิมฉลองไปกับท่านอ๋องน้อยแล้วนางก็รู้ว่าสหายของท่านอ๋องน้อยนั้นมีมากมายนอกจากนี้นางยังได้พบกับจิตรกรชั้นปรมาจารย์หลายท่านซึ่งมีอยู่ท่านหนึ่งนางเคยฝากตัวเป็นศิษย์ตอนอยู่ที่หอบุภาสวรรค์การได้เจอท่านอาจารย์นับว่าเป็นเรื่องยินดีนักนางและท่านอ๋องน้อยจึงได้รับภาพวาดเป็นของขวัญวันแต่งงานมาหลายภาพซึ่งแต่ละภาพนั้นล้วนเป็นภาพมงคลและมีคำอวยพรเขียนไว้ทั้งสิ้นรักมั่นคงอายุยืนยาวมีลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองแค่เห็นคำอวยพรที่เขียนด้วยอักษรสีทองก็ทำให้ชิงมีความสุขยิ่งนักพอทักทายเหล่าปรมาจารย์ด้านภาพวาดทุกท่านแล้วท่านอ๋องน้อยก็ขอตัวไปดื่มสังสรรค์กับเหล่าสหายท่านพี่ไม่พาข้าไปด้วยหรือนางแทบจะไม่รู้จักใครในงานเลยที่คุ้นหน้าเห็นก็มีแต่บ่าวรับใช้ในบ้านซึ่งในตอนนี้ฐานะของนางเปลี่ยนไปแล้วทุกคนที่เคยพูดคุยหยอกล้อก็ไม่มีใครกล้าพูดคุยกับนางเช่นเก่าอีกแม้แต่จางเหวยก็ดูเหมือนจะคอยหลบหน้านางตลอดมีแต่พวกผู้ชายไม่น่าสนุกหรอกเจ้าไปกับท่านแม่นมเถิดเมื่อคู่ข้าเห็นมีสหายคนสำคัญของเจ้ามาร่วมงานด้วยหากข้าไปพบคงไม่ดีแน่กล่าวยิ้มพอได้ยินกัน2 คนท่านอ๋องน้อยก็ฝากฝังให้ท่านแม่นมคอยดูแลเจ้าสาวของเขามาทางนี้เถิดเจ้าค่ะเมื่อท่านแม่นมออกปากชิงก็เดินตามไปอย่างว่าง่ายแยกจากห้องโถงใหญ่ที่จัดงานเลี้ยงสำหรับต้อนรับแขกผู้ใหญ่เชื้อพระวงศ์ก็เป็นห้องจัดงานเลี้ยงสำหรับแขกทั่วไปชิงไม่รู้จักใครเลยสักคนแต่แล้วนางก็หันไปเห็นใครบางคนที่คุ้นหน้าเข้านางไม่อาจละสายตาจากคนผู้นั้นได้พอจำคนผู้นั้นได้เท่านั้นนางก็ยิ้มกว้างรีบตรงไปหาเขาทันทีพี่ฟู่ด้วยความดีใจนางแทบจะโผล่เข้าไปกอดชางฟู่แต่ชิงก็ห้ามตัวเองไว้เพราะเกรงว่าจะไม่เหมาะสมแล้วนางก็ยิ้มกว้างอีกครั้งเมื่อเห็นคุณหนูลั่วก็มาด้วยคุณหนูก็มาด้วยหรือคุณหนูลั่วที่ปลอมตัวเป็นหญิงชราฟันดำยิ้มบางพางย่อตัวทำความเคารพแต่ชิงก็ห้ามไว้ก่อนไม่ต้องเราคุยกันเองเชิญตามข้ามาทางนี้เถิดแล้วชิงก็หันไปบอกกับท่านแม่นมข้าขอตัวสักครู่เดี๋ยวมานะคุณหนูจะไปไหนเจ้าคะท่านอ๋องน้อยให้ข้าคอยดูแลคุณหนูไม่ให้ข้าสายตาแค่คู่เดียวสัญญาข้าไม่ก่อเรื่องเด็ดขาดและไม่คิดหนีวิวาด้วยบอกยิ้มชิงก็จูงมือคุณหนูลั่วออกไปจากบริเวณนั้นพอออกจากบริเวณที่จัดงานชิงก็พาแขกคนสำคัญทั้งสองไปยังสวนดอกไม้ที่มีความเป็นส่วนตัวทั้งนี้ก็เพื่อนางจะได้คุยกับคนทั้งสองได้สะดวกขึ้นและไม่ต้องคอยกังวลว่าจะมีใครมาได้ยินพวกท่านมาที่นี่ได้อย่างไรแล้วดูสิพวกท่านถึงกับปลอมตัวมาร่วมงานแต่งของข้าเชียวหรือพออยู่กันตามลำพังชิงก็ถามในสิ่งที่อยากรู้ทันทีท่านอ๋องน้อยเป็นคนส่งเทียบเชิญไปให้ข้ากับคุณหนูลั่วมาร่วมงานในวันนี้อะไรนะคำตอบนั้นทำเอาหญิงสาวอ้าปากค้างท่านอ๋องน้อยน่ะเหรอส่งเทียบเชิญไปให้พี่ฟู่กับคุณหนูมางานแต่งของข้าชิงทำตาโตไม่คิดว่าท่านอ๋องน้อยจะทำเช่นนั้นตอนที่ได้รับเทียบเชิญเราทั้ง2 คนยังปรึกษากันเลยว่าจะมางานดีหรือไม่พอคนของท่านอ๋องน้อยบอกว่าเจ้าจะแต่งงานกับท่านอ๋องน้อยข้ากับลั่วจึงรีบเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีพี่ชางฟู่ของนางช่างมีน้ำใจประเสริฐยิ่งนักรู้ว่าอันตรายเขายังกล้าเสี่ยงเพื่อมาร่วมงานมงคลของนางพี่ฟู่ไม่กลัวถูกจับหรือชางฟู่สายหน้าน้อยพางหัวเราะทำไมต้องกลัวด้วยเล่าหากท่านอ๋องน้อยจะเอาเรื่องข้ากับลั่วจริงคงส่งคนไปตามจับข้ากับลั่วตั้งนานแล้วพอรู้ว่าข้าพาลั่วหนีไปใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนอกจากท่านอ๋องน้อยจะไม่เอาโทษข้าแล้วเขายังส่งของขวัญแต่งงานไปให้ข้ากับลั่วถึงบ้านจริงเหรอเป็นอีกเรื่องที่ทำให้ชิงอึ้งไปนางไม่คิดเลยว่าท่านอ๋องน้อยจะทำเช่นนี้นอกจากเขาจะไม่เอาเรื่องคุณหนูลั่วกับชางฟู่แล้วเขายังส่งของขวัญแต่งงานไปให้กับคนทั้งคู่อีกจริงสิหากไม่ได้รับไมตรีจากท่านอ๋องน้อยแต่แรกมีหรือข้ากับภรรยาจะกล้ามาที่นี่
แต่ที่พวกเราต้องปลอมตัวเพราะไม่ต้องการให้ใครจำเราสองคนได้ถึงท่านอ๋องน้อยจะไม่เอาเรื่องแต่ก็ใช่ว่าท่านอ๋องเฉินถงฝูกับพระชายาเหลียงฮวาจะไม่เอาเรื่องพวกเราท่านเสี่ยงเพื่อข้าเลยนะเนี่ยชิงชิงยิ้มกว้างน้ำตาคอเบ้าตานางโชคดีเหลือเกินที่ได้มาเป็นภรรยาของอ้ายเอี้ยนถงชายผู้นี้ช่างน้ำใจประเสริฐแท้เรื่องแค่นี้เล็กน้อยนักว่าแต่ทำไมเจ้าต้องปกปิดข้าด้วยว่าเจ้าเป็นผู้หญิงชางฟู่อดต่อว่าไม่ได้ใช่ว่าเขาจะไม่เอะใจเรื่องนี้แต่เขาก็ไม่ชอบยุ่งเรื่องของใครเรื่องนี้มันยาวเอาไว้ค่อยพูดกันทีหลังเถอะแค่เห็นพวกท่านทั้งสองสุขสบายข้าก็มีความสุขมากแล้วเรากลับไปที่ห้องจัดงานกันเถอะข้าจะได้ดื่มให้ท่านทั้งสองด้วยชิงเอ่ยชวนทั้งคู่แล้วไปร่วมดื่มสังสรรค์กับคนทั้งสองต่อเลิกส่งตัวเข้าหอไปช่วงหัวค่ำแต่ชิงก็กลับมาพักผ่อนที่ห้องตั้งแต่ชางฟู่และคุณหนูเล่อลากลับไปในช่วงบ่ายแม้จะเหน็ดเหนื่อยกับงานมงคลแต่เมื่อได้กลับมานอนพักที่ห้องสักงีบก็ทำให้นางสดชื่นขึ้นไม่น้อยพอตื่นขึ้นมานางก็ถูกจับแต่งตัวด้วยชุดเจ้าสาวที่ท่านอ๋องน้อยเป็นผู้ออกแบบให้ชุดเจ้าสาวสีแดงนี้งดงามนักเพียงแต่ผ้าที่ใช้ตัดเย็บก็เป็นผ้าเนื้อบางเบาเวลาสวมใส่แล้วเหมือนไม่มีเสื้อผ้าอยู่บนร่างกายยังดีที่นางมีเอี้ยมตัวน้อยสีแดงสวมอยู่ด้านในและกางเกงซับในจึงไม่โป๊เกินไปตอนที่ใส่ชุดนี้ท่านแม่นมของท่านอ๋องน้อยถึงก็เอ่ยปากชมแทบไม่หยุดปากได้สวมชุดนี้เข้าหอเห็นทีคุณหนูจะมีทายาทให้ท่านอ๋องน้อยในเร็ววันคิดถึงคำพูดของท่านแม่นมนางก็รู้สึกเขินอายยิ่งนักนางไม่เคยคิดเรื่องลูกมาก่อนพอท่านแม่นมและบ่าวรับใช้อีกสองนางออกไปจากห้องแล้วชิงก็มายืนอยู่หน้ากระจกเงาบานโตซึ่งทำจากสำริดนางเห็นภาพสตรีสวมใส่มงกุฎดอกไม้ประดับไข่มุกงดงามมีผู้สีแดงห้อยไข่มุกอยู่ข้างหูทั้งสองข้างใบหน้าแต่งแต้มเครื่องประทินผิวเอาไว้อย่างประณีตงดงามริมฝีปากเม้มชาติสีสดเสริมให้ใบหน้าโดดเด่นชวนมองชิงมองตัวเองจนเพลินค่ำคืนนี้นางดูสวยเหลือเกินแต่พอมองชุดเจ้าสาวเนื้อบางเบานางก็ถอนหายใจยาวชุดเจ้าสาวสวยอยู่หรอกสวมใส่ก็เบาสบายเพียงแต่มันดูว่าหวิวไปนิดก็ผ้าเนื้อบางเบาเห็นส่วนเว้าส่วนโค้งชัดเจนเห็นตัวเองนางยังรู้สึกอายเลยขืนอยู่ต่อหน้าท่านอ๋องน้อยนางคงไม่รู้จะเอาหน้าไปซุกไว้ที่ไหนเมื่อเป็นเช่นนั้นชิงจึงหยิบเสื้อคลุมมาสวมทับอีกชั้นจากนั้นนางก็นั่งรอเจ้าบ่าวที่โต๊ะน้ำชาสักพักนางก็ได้ยินเสียงพูดคุยของผู้คนซึ่งดังจากภายนอกพอได้ยินเสียงนางก็รีบเอาผ้าแดงมาคลุมหน้าตามเดิมเสียงเอะอะดังอยู่หน้าห้องหอเป็นคำกระเซ้าเย้าแย่ตามภาษาผู้ชายซึ่งหลายประโยคนั่นชิงได้ยินชัดเจนซึ่งแต่ละประโยคที่เหล่าสหายของท่านอ๋องน้อยพูดกันนั้นทำให้นางเขินอายไม่น้อยพอล่ำลาเหล่าสหายเสร็จท่านอ๋องน้อยที่พูดเสียงอ้อแออยู่หน้าห้องก็เข้ามาในห้องพร้อมกับปิดประตูขัดไม้ดูท่าท่านอ๋องน้อยจะเมาหนักเพราะตอนที่อยู่ในงานเลี้ยงนางเห็นเหล่าสหายส่งจอกเหล้าให้เขาตลอดชิงไม่กล้าแม้แต่ขยับตัวนางได้ยินเสียงฝีเท้าของเขาเดินมาใกล้และท้ายที่สุดเขาก็มายืนอยู่ตรงหน้ารอข้านานไหมหน้าแปลกเขาไม่พูดเสียงอ้อแอเหมือนเมื่อคู่แม้จะแปลกใจแต่ชิงก็ไม่ได้ถามเอี้ยนถงดึงเก้าอี้มานั่งตรงหน้าเจ้าสาวคนงามจากนั้นเขาก็เปิดผ้าคลุมหน้าออกซึ่งเจ้าสาวคนงามของเขานั้นเอาแต่ก้มหน้าหลบสายตาเขาจึงเชยคางนางขึ้นเพื่อเชยชมความงามของนางได้ถนัดตารู้ไหมวันนี้เจ้างดงามยิ่งนักใครเห็นเจ้าต่างก็ชมว่าข้าสายตาหลักแหลมที่เลือกเจ้าเป็นเจ้าสาวว่าแต่ทำไมถึงต้องใส่เสื้อคลุมได้เล่าอากาศเริ่มเย็นข้ารู้สึกหนาวเลยหาเสื้อมาใส่เพิ่มเจ้าค่ะเอี้ยนถงยิ้มบางกับคำแก้ตัวของเจ้าสาวหนาวหรือเขาว่าตอนนี้อากาศกำลังเย็นสบายด้วยซ้ำเอาเถอะนางอาจจะไม่คุ้นเคยกับเสื้อผ้าเนื้อบางเบาแล้วเขาก็หันไปรินเหล้ามงคลมายื่นให้หญิงสาวมาดื่มเหล้ามงคลกันเถอะท่านอ๋องน้อยไม่เมาหรือเจ้าคะรับจอกเหล้ามาถือไว้นางก็อดถามไม่ได้นางเห็นเขาดื่มกับเหล่าสหายไปมากพอสมควรมีเจ้าสาวอยู่ในเรือนหอทั้งคนข้าจะเมาได้อย่างไรชายหนุ่มเก่ายิ้มคำพูดของผู้เป็นสามีพาให้หัวใจดวงน้อยเต้นแรงแล้วนางก็คล้องแขนเจ้าบ่าวดื่มเหล้ามงคลจนหมดจอกแต่พอเผลอไปสบตาหวานเชี่ยวของเขาเข้าแก้มของนางก็เห่อร้อนขึ้นมาอีกเจ้าล่ะวันนี้ต้อนรับแขกมากมายเหนื่อยบ้างไหมชิงสายหน้า
ข้าได้พักตั้งแต่บ่ายว่าแต่ท่านเถอะเหนื่อยไหมมีมึนๆบ้างเหมือนกันสหายข้าต้องจะมอมเหล้าข้าอย่างเดียวแต่เจ้าอย่าห่วงเลยข้าไม่ยอมเมาง่ายๆหรอกยังไงข้าต้องเก็บแรงไว้เข้าหอโดยเฉพาะชายหนุ่มยิ้มพลางจ้องมองเจ้าสาวตาวาวเพราะอดใจไม่ไหวเอี้ยนถงก็อุ้มเจ้าสาวไปยังเตียงวิวาซึ่งถูกตกแต่งด้วยสีแดงสีของความเป็นมงคลเช่นกันเขาวางเจ้าสาวลงบนเตียงอย่างทนุถนอมแล้วค่อมทับร่างบางไว้พอเห็นหญิงสาวเอาแต่หลบสายตาเขาก็ก้มลงมาจุ่มพิษที่ริมฝีปากของนางอย่างแผ่วเบารอให้นางเคลิ้มตามเขาถึงเปลี่ยนวิธีจุ่มพิษให้ดูดดื่มเหล้าร้อนกว่าเดิมจนพอใจแล้วเขาถึงถอนจุ่มพิษออกซึ่งจริงๆนั้นหน้าแดงก่ำอย่างเห็นได้ชัดแต่มันก็เป็นภาพที่น่ามองยิ่งนักข้าโล่งใจเหลือเกินชิงที่งานแต่งของเราราบรื่นไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นอีกชายหนุ่มเอ่ยเมื่อสบตาหญิงสาวครั้งนี้ชิงไม่ได้หลบสายตาเขาแต่อย่างใดซ้ำนางยังสัมผัสแก้มสากของเขาเอี้ยนถงจึงจับมือนางมาจุ่มพิษเบาๆด้วยความรักใคร่ท่านกลัวว่าเจ้าสาวจะถูกลักขโมยอีกหรือไรข้ากังวลหลายสิ่งหากใครขโมยเจ้าไปข้าคงทนไม่ได้ชิงอมยิ้มกับคำของเขามิน่าเล่างานแต่งงานในวันนี้ถึงมีองครักษ์คอยรักษาความปลอดภัยที่วังบุรพาเต็มไปหมดใครผ่านเข้าออกวังบุรพาก็ถูกตรวจค้นอย่างละเอียดยิ่งผู้ไม่มีเทียบเชิญด้วยแล้วหมดสิทธิ์ที่จะผ่านประตูเข้ามาภายในงานได้เลยท่านคงฝังใจเรื่องคุณหนูรั่วไม่ใช่เรื่องนี้หรอกข้าเข้าใจดีอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเจ้าคงไม่รู้ว่าข้าเคยอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลังจากที่บ้านสกุลมู่ถูกเพลิงไหม้ท่านขออะไรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าบ่าวรูปงามยิ้มบางข้าขอให้ข้าได้แต่งงานกับสตรีที่เป็นคู่แท้ของข้าเท่านั้นหากสตรีใดไม่ใช่คู่แท้ของข้าก็ขอให้โชคชะตาพาพวกนางเหล่านั้นออกไปชิงทำหน้าแปลกใจที่ได้ยินเช่นนั้นสามีของนางช่างพิลึกคนเสียจริงทำไมท่านถึงขอแบบนั้นด้วยเล่าใครๆย่อมอยากมีสาวงามข้างกายก็เพราะข้าไม่อยากมีภรรยาหลายคนนะสิท่านพ่อของข้าคือตัวอย่างที่ดีแม้ท่านพ่อจะไปถึงท่านอ๋องแต่ก็รักเดียวใจเดียวไม่คิดแต่งอนุข้าเองก็ตั้งใจเช่นนั้นจะว่าไปเรื่องนี้ก็แปลกดีนะข้ามั่นกับใครก็มีเหตุให้ยกเลิกทุกครั้งมั่นครั้งแรกบ้านสกุลมู่ก็ถูกเพลิงไหม้จนข้าเข้าใจว่าข้าเสียเจ้าไปแล้วพอมั่นครั้งที่สองว่าที่เจ้าสาวของข้าก็เสียชีวิตด้วยโรคประหลาดมั่นครั้งที่สามว่าที่เจ้าสาวของข้าก็หนีไปแต่งงานกับชายอื่นคิดแล้วก็น่าขันดีเหมือนกันพูดถึงเรื่องตัวเองเอี้ยนถงก็นึกขำมากกว่าจะขมขื่นเขาไม่ได้เป็นทุกข์ในเรื่องเหล่านี้อีกนั่นอาจเป็นเพราะเขาได้เจ้าสาวตัวจริงกลับคืนสู่อ้อมกอดก็เป็นได้ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดก็คือเขารักนางจนหมดหัวใจชิงตั้งใจฟังไม่คิดว่าสามีของนางจะพูดถึงเรื่องเหล่านี้มิน่าตอนที่เป็นบ่าวรับใช้บ้านสกุลหยวนนางเคยได้ยินบ่าวรับใช้พูดถึงท่านอ๋องน้อยในทำนองที่ว่าท่านอ๋องน้อยมีดวงอาภัพและวังบุรพามีอาถรรพ์ใครที่จะแต่งเป็นพระชายาของท่านอ๋องน้อยล้วนต้องประสบแต่เรื่องโชคร้ายท่านยังติดใจเรื่องคุณหนูรั่วอีกหรือหากข้าติดใจเรื่องนี้ข้าจะเชิญชางฟู่มางานแต่งของเราหรือข้าไม่ได้โกรธพวกเขาหรอกต้องขอบคุณชางฟู่ด้วยซ้ำที่เขาพาตัวคุณหนูรั่วไปเพราะหากข้าแต่งงานกับคุณหนูรั่วข้าจะได้ครองคู่อยู่กับคนที่ข้ารักหรือชายหนุ่มเสียงนุ่มพางฝังจมูกโด่งกับพวงแก้มหอมกุ่นแล้วเลื่อนต่ำมาที่ลำคอสัมผัสเล่าร้อนก็ทำให้ชิงเริ่มคิดอะไรไม่ออกเพราะไม่ใช่แค่จมูกกับริมฝีปากที่สำรวจนางแต่มืออันซุกซนของท่านอ๋องน้อยก็ลูบไล้ร่างกายของนางไปทั่วท่านพี่หญิงสาวหน้าแดงรู้สึกปั่นป่วนไปทั้งช่องท้องเมื่อริมฝีปากลากต่ำลงมาที่ทรวงอกเอี้ยนถงจัดการถอดเสื้อคลุมของหญิงสาวออกไปพอเหลือชุดเจ้าสาวที่เขาออกแบบให้เขาก็มองหญิงสาวด้วยความพึงพอใจรู้ไหมเจ้าใส่ชุดนี้เจ้าสวยเหลือเกินข้ามีแผลเป็นที่น่าเกลียดจะงดงามไปได้อย่างไรคนถูกชมแก้มแดงจัดแต่นางก็แย้งอย่างไม่เต็มเสียงนักสวยสิเจ้างดงามทั้งกายใจรู้ไหมตอนที่ข้าพบเจ้าที่บ้านล้างหลังนั้นข้าไม่เคยลืมใบหน้าของเจ้าได้เลยนางตั้งใจจะถามเขาแต่นางก็ถูกเขาจุมพิษปิดปากเสียก่อนมีหลายเรื่องที่นางอยากรู้แต่ท่านอ๋องน้อยก็ทำให้นางคิดไม่ออกจุมพิษที่เล่าร้อนของเขาทำเอาร่างกายของนางปั่นป่วนไปหมดหัวใจเต้นรัวแรงผิวกายของนางเปลี่ยนเป็นสีชมพูยิ่งถูกริมฝีปากร้อนครอบครองยอดทรวงก็ทำให้นางสั่นสะท้านไปทั้งกายกับความวาบหวามที่ได้รับ
แต่มันก็อบอุ่นอ่อนหวานด้วยกระไออุ่นจากกายเขาเอี้ยนถงครอบครองหญิงสาวด้วยความรักสุดหัวใจเขาอ่อนโยนกับนางมากนักนอกจากนี้เขายังใช้ประสบการณ์ที่มากกว่าหลอกล่อให้นางจมดิ่งไปกับพวกอารมณ์แห่งเสน่หาที่เขาเป็นผู้จุดประกายซึ่งจริงๆนั้นไม่อาจต้านทานได้เลยนางสั่นสะท้านอยู่ในอ้อมกอดของเขาเสียงร้องและปฏิกิริยาตอบสนองของนางช่างทำให้เขามีความสุขยิ่งนักแม้นางจะฝากรอยเล็บไว้ที่แผ่นหลังของเขาแต่เขาก็ไม่คิดถือโทษในทางตรงกันข้ามเขาก็รู้สึกดีและอิ่มเอมอย่างประหลาดข้ารักเจ้าชายหนุ่มเอ่ยเสียงนุ่มด้วยความรู้สึกจากก้นบึ้งหัวใจหลังจากพาหญิงสาวก้าวผ่านหญิงพรหมจรรย์แล้วเขาก็จุมพิษที่หน้าผากที่ชื้นเหงื่อของหญิงสาวอย่างรักใคร่เจ้าล่ะรักข้าบ้างหรือไม่ชิงมองเขาอย่างขวยเขินในตอนนี้นางมีความสุขเหลือล้ำข้ารู้แต่ว่าข้าคิดถึงแต่ท่านพี่ทุกเวลาไม่ว่ายามตื่นหรือยามหลับภาพของท่านก็จะอยู่ในหัวของข้าเสมอเป็นเช่นนี้ใช่ความรักหรือไม่แล้วเจ้าเรียกมันว่าอะไรล่ะชอบข้าคงชอบท่านพี่มากๆข้าถึงได้ฝันถึงท่านแทบจะทุกคืนพูดความในใจออกมาแล้วนางก็ซุกหน้ากับอกกว้างที่แสนอบอุ่นด้วยความเขินอายกับคนอื่นเล่าจะรู้สึกเช่นนี้ไหมคนอื่นท่านหมายถึงใครหรือหญิงสาวนิ้วหน้าพางเงยหน้ามองเขาจางเหวยและชางฟู่พอเอ่ยถึงสองคนนี้น้ำเสียงของชายหนุ่มก็ห้วนห้าวนักทำไมท่านพี่ต้องถามถึงคนอื่นด้วยข้าถามเจ้าตอบมาเถอะน้ำเสียงของเขาดูจะไม่ชอบใจเมื่อถูกถามเซาซีคนทั้งสองคือสหายของข้าพวกเขาดีต่อข้ามากนักแต่ข้าไม่ได้รู้สึกต่อพวกเขาเหมือนที่รู้สึกต่อท่านพี่แม้แต่น้อยจริงหรือชิงพยักหน้าจริงสิในหัวใจของข้ามีแต่ท่านเท่านั้นบอกความในใจไปแล้วชิงก็ยื่นหน้าไปจุมพิษที่ปลายจมูกของสามีแต่นางก็ถูกเขารวบตัวไปกอดซ้ำยังถูกจุมพิษไปทั้งเนื้อทั้งตัวแล้วท่านอ่องน้อยก็มาอยู่ที่ยอดส่วงของนางว้ายท่านพี่อย่าเจ้าข้าจักรจี้ข้าจะทำให้เจ้ารักข้าหมดทั้งหัวใจว่าแล้วเอี้ยนถงก็ไม่เปิดโอกาสให้หญิงสาวได้ทักท้วงใดๆอีกเขารู้วิธีที่จะทำให้หญิงสาวพ่ายแพ้แก่เขาซึ่งเขาก็ทำสำเร็จชิงอ่อนละทวยอยู่ในอ้อมแขนของเขานางได้ฝากรอยเล็บไว้ที่กลางแผ่นหลังของเขาเหมือนอย่างเคยแต่ทั้งเขาและนางก็มีความสุขยิ่งนักรู้ไหมตั้งแต่พบเจ้าที่บ้านล้างหลังนั้นหัวใจของข้าก็เหมือนโบยบินไปหาเจ้าเสียแล้วนึกแล้วช่างน่าขันนะข้าเผลอไปชอบเจ้าโดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจ้าชื่อแท้อะไรข้าหัวใจเต้นแรงไปหมดแล้วใบหน้าของนางแดงซ่านรู้สึกอุ่นหวามไปทั้งหัวใจทุกคำพูดของข้าล้วนมาจากใจรู้ไหมชิงวันนั้นที่เจ้าบอกว่าจะออกไปซื้ออาหารข้าตั้งหน้าตั้งตารอเจ้ากลับมาแต่เจ้าก็ใจร้ายนักทิ้งข้าไปโดยไม่ร่ำลาที่ท่านพี่รอข้าเพราะกลัวข้าเอาหยกชิ้นนั้นไปขายหรือหญิงสาวแกล้งแย้งก็ด้วยเจ้ามันเพี้ยนนักหยกประจำสกุลอ้ายประเมินราคาไม่ได้แต่เจ้ากลับจะเอาไปขายแลกข้าวชิงอมยิ้มข้าเขาพูดไปอย่างนั้นเองข้ารู้หรอกหน้าว่าหยกชิ้นนี้มีคุณค่าข้าเองก็เก็บหยกไว้กับตัวตลอดได้ยินเช่นนั้นเอี้ยนถงก็จุมพิษที่ขมับของหญิงสาวอีกครั้งข้าก็หลงคิดว่าเจ้าจะเอาไปขายมิน่าข้าสั่งให้คนตามหาจนทั่วหาเท่าไหร่ก็หาไม่พบที่แท้เจ้าก็แกล้งข้านี่เองก็ท่านพี่อย่าแย่งข้าวข้ากินหมดนี่ข้าเลยโมโหหิวคำสารภาพของหญิงสาวสร้างเสียงหัวเราะให้เอี้ยนถงได้เป็นอย่างดีเชื่อเลยเขาคงหาสตรีคนไหนที่เหมือนกับชิงไม่ได้อีกท่านพี่ขำอะไรข้าหญิงสาวทำเสียงง้ำงอนไม่มีอะไรไว้พรุ่งนี้ข้าจะสั่งห้องเครื่องทำอาหารอร่อยๆให้เจ้ากินถือเป็นการชดเชยให้เจ้าก็แล้วกันหญิงสาวอมยิ้มพังอ้าปากหาวอดท่านจะขุนให้ข้าเป็นแม่หมูหรือไรใครว่าข้าจะขุนให้เจ้ามีเนื้อมีหนังเป็นแม่ให้ลูกข้าต่างหากท่านพี่ก็พูดอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ข้าง่วงแล้วเรานอนกันเถอะนอนสิข้าก็ง่วงแล้วเหมือนกันบอกแค่นั้นเอี้ยนถงก็จุมพิษแก้มภรรยาอีกฟอดแล้วถึงหลับตาลงตกดึกบรรยากาศค่อนข้างหนาวเย็นแต่ชิงกลับรู้สึกอบอุ่นไปทั้งใจกายนางไม่ต้องคอยอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายแล้วคอยหวาดระแวงว่าคนของหอบุปผาสวรรค์จะมาจับตัวนางกลับไปอีกต่อไปและไม่ต้องคอยระแวงว่าขุนนางถอยผู้นั้นจะมาตามฆ่าทั้งนี้เพราะนางมีสามีคอยปกป้องซึ่งตอนนี้แม้เขาจะหลับไปแล้ว
แต่เขาก็กอดนางเอาไว้แนบกายไม่ยอมปล่อยหญิงสาวยิ้มอย่างมีความสุขอดไม่ได้ที่จะจุมพิษที่หน้าอกเปล่าเปลือยของผู้เป็นสามีด้วยความรักที่ท่วมท้นในหัวใจความเดียวดายถูกปัดเป่าออกไปและแทนที่ด้วยความอบอุ่นที่นางโหยหามาตลอดชีวิตในตอนนี้นางไม่ต้องการสิ่งใดอีกแล้วนอกจากมีชายผู้นี้คอยอยู่เคียงข้างร่วมทุกข์ร่วมสุขไปตลอดชีวิตจบบริบูรณ์ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ตามฟังจนจบขอความกรุณาอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์อะไรบางอย่างเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและผู้แต่งด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ